สวัสดีครับ What is this นี้คืออะไรในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ200ปีก่อนที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษกันนะครับในยุคนั้นถนนหนทางยังคงมืดเปลี่ยวและน่ากลัวเพราะลอนดอนเพิ่งเริ่มจะมีไฟฟ้าใช้กันเมื่อปี1881นี่เองบางที่ก็เป็นย่านแออัดเสื่อมโทรมจึงมีเรื่องราวน่ากลัวเกิดขึ้นมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ปรากฏตัวออกมาในยามค่ำคืนโดยเฉพาะในแถบชานเมืองมันมีรูปร่างผอมสูงพยานและเหยื่อผู้เคยพบเห็นมันบางคนบอกว่ามันมีลักษณะน่ากลัวคล้ายปีศาจบางคนก็บอกว่ามันดูเหมือนสุภาพบุรุษเจนท l e แมนแต่ทุกคนก็ล้วนพูดตรงกันว่ามันสวมเสื้อคลุมสีดำมีฮูดและชุดหนังกันน้ำขนาดพอดีตัวสีขาวใส่หมวกกันน็อกมีดวงตากลมโตเหมือนลูกไฟสีแดงมือเป็นกรงเล็บโลหะที่เย็นเยือกที่สำคัญคือมันสามารถพ่นเปลวไฟออกมาเป็นสีขาวหรือสีฟ้าก็ได้และยังสามารถกระโดดได้สูงเกินมนุษย์ธรรมดาสูงถึงระดับ3 เมตรขึ้นไปเลยทีเดียวทีนี้เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวของมันมาก่อนหรือพอจะทราบกันไหมครับว่ามันชื่อว่าอะไรมาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลยหรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อนก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้เอาไว้คิดออกแล้วค่อยกลับมาดูกันต่อเอาล่ะทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับชื่อของมันก็คือแจ็คข้อเท้าสปริงหรือสปริงฮิลแจ็คนั่นเองมันปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในปี1836โดยมีนักธุรกิจหนุ่มผู้หนึ่งได้ยืนยันว่าเห็นมันกระโดดไปมาอยู่บนหลังคาก่อนที่จะหายไปในความมืดและในเดือนตุลาคมปี1837มันก็ได้เริ่มคุกคามหญิงสาวโดยมันกระโดดออกมาจู่โจมเธอจับแขนเธอเอาไว้แน่นแล้วจูบเข้าที่ใบหน้าของเธอจากนั้นมันก็ใช้กรงเล็บโลหะของมันฉีกเสื้อของเธอออกจับหน้าอกเธอตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกได้แต่กรีดร้องออกมาจนมันผงะถอยออกไปแล้วก็พ่นเปลวไฟออกมาและกระโดดหายเข้าไปในความมืดส่วนเธอนั้นก็เป็นลมสิ้นสติไปและถูกชาวบ้านแถวนั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนที่จะเข้าแจ้งความในวันรุ่งขึ้นและเพียง1 วันหลังจากนั้นมันก็ได้กระโดดลงมาในถนนตัดหน้ารถม้าทำให้คนขับรถเสียหลักจนรถม้าพลิกคว่ำคนขับบาดเจ็บสาหัสแต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันไม่น่าจะตั้งใจทำร้ายคนหรอกนะครับถึงแม้จะมีเหยื่อที่ขวัญหนีดีฟอร์หวาดกลัวจนเสียสติไปถึง2 รายก็เถอะเพราะถ้าเพื่อนๆได้ฟังกันต่อไปก็จะพบว่ามันไม่ได้มีพฤติกรรมที่รุนแรงไปมากกว่านี้เลยถึงมันจะมีโอกาสก็เถอะนะครับอย่าง2 คดีที่โด่งดังที่สุดเพราะเป็นข่าวแรกๆที่ได้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์นั้นคดีแรกก็คือเมื่อคืนวันที่19 กุมภาพันธ์ปี1838มีคนมาเคาะประตูที่หน้าบ้านของเจนอัลสโลปอ้างว่าเป็นตำรวจจะขอพบกับพ่อของเธอแต่พอเธอเปิดประตูออกและกำลังจะยื่นเทียนไขให้กับมันก็สะบัดเสื้อคลุมออกแล้วพ่นเปลวไฟสีขาวออกมาเผยให้เห็นหมวกกันน็อกดวงตาสีแดงและชุดหนังแนบเนื้อสีขาวที่อยู่ด้านในจากนั้นมันก็ใช้กรงเล็บของมันจับแขนเธอเอาไว้แล้วฉีกเสื้อของเธอออกเธอตกใจมากพยายามวิ่งหนีเข้าบ้านเธอกรีดร้องจนเป็นลมหมดสติไปพอดีกับที่พี่สาวของเธอกำลังลงมาข้างล่างเจ้าชายลึกลับคนนั้นถึงได้กระโดดหนีหายไปในความมืดเห็นไหมล่ะครับว่าเหตุการณ์มันคล้ายๆกับคดีแรกเลยจากนั้นคดีต่อมาก็คือเมื่อคืนวันที่28 กุมภาพันธ์ปี1838ในขณะที่ลูซี่สเกลส์และพี่สาวของเธอกำลังเดินกลับบ้านหลังจากที่ไปเยี่ยมพี่ชายมาในจังหวะที่เธอเดินผ่านเจ้าบุรุษลึกลับที่ซุ่มรออยู่ในความมืดนั้นมันก็โผล่ออกมาแล้วพ่นเปลวไฟสีฟ้าใส่เธอตกใจมากกรีดร้องจนเป็นลมสิ้นสติลงส่วนมันก็กระโดดหนีไปในความมืดอีกแล้วโดยมีพี่สาวของเธออยู่เป็นพยานในเหตุการณ์ครั้งนี้ทีนี้ถ้าหากว่าแจ็คข้อเท้าสปริงไม่ใช่อะไรที่เหนือธรรมชาติล่ะครับเราลองมาดูผู้ต้องสงสัยกันหน่อยดีไหม
ผมขอเริ่มด้วยการประชุมสภาเทศบาลลอนดอนเมื่อเดือนมกราคมปี 1838 ที่นายกเทศมนตรีเซอร์จอห์นโคเวนได้รับจดหมายร้องเรียนจาก Resident of Peckham ขอให้จัดการมนุษย์ประหลาดที่ออกตระเวนสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนและลวนลามหญิงสาวโดยระบุว่าเป็นฝีมือของ Marquis of Waterford ขุนนางชาวไอริชที่ชอบการท้าทายและได้พนันกับเพื่อนให้ออกไปแกล้งผู้คนจนเหตุการณ์มันเลยเถิดเขาเป็นบุตรชายคนเดียวของ Marquis John Beresford ผู้ร่ำรวยมหาศาลเขามีรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรงถูกเลี้ยงดูมาอย่างสปอยใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยแต่กลับชอบใช้กำลังในการแก้ปัญหามีนิสัยเกเรและสร้างวีรกรรมวีระเวรเล่นพิเรนเกินเบอร์ไว้มากมายเช่นเขาเคยพาเพื่อนไปดักฉี่รถหัวอาจารย์ที่วิทยาลัยอีเทนเขาเคยไปพังบ้านคู่กรณีที่เมืองออกซฟอร์ดและเขาเคยเอาน้องหมาไปวิ่งไล่บาทหลวงที่โบสถ์เป็นต้นแต่ที่สำคัญก็คือเขารักการพนันและการท้าทายต่างๆอย่างมากซึ่งในช่วงปีที่เกิดเหตุของแจ็คนั้นเขามีอายุ26ปีกำลังหนุ่มแน่นเลยทีเดียวแล้วก็ยังพักอาศัยอยู่ในลอนดอนด้วยนอกจากนั้นเขาก็ยังมีเพื่อนที่เรียนวิศวะเครื่องกลอยู่ที่ออกซฟอร์ดอีกต่างหากและมักจะถูกตำรวจควบคุมตัวอยู่บ่อยๆในข้อหาทะเลาะวิวาทและทำลายข้าวของจนได้รับฉายาว่า The Mad Marquisแต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเขากลับเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ยอมออกงานพบปะผู้คนหรือไปเที่ยวผับบาร์เลยโดยอ้างว่าป่วยอย่างไรก็ตามเขาได้เลิกพฤติกรรมเกเรทั้งหมดหลังจากที่เขาแต่งงานในปี 1842 และประสบอุบัติเหตุตกม้าเสียชีวิตในปี 1859 ซึ่งแจ็คก็ยังคงออกอาละวาดอยู่จนถึงปี 1904 ดังนั้นเขาจึงอาจจะไม่ใช่แจ็คก็เป็นได้และผู้ต้องสงสัยอีกรายหนึ่งก็คือโทมัสมิลแบงค์ที่เมาแล้วเที่ยวคุยโอ้อวดไปทั่วว่าตนคือแจ็คในคดีของเจนอัลโซปจนถูกตำรวจจับขึ้นศาลแต่สุดท้ายเขาก็ถูกศาลปล่อยตัวไปเพราะเหยื่อยืนยันว่าแจ็คนั้นพ่นไฟใส่เธอแต่โทมัสไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้เลยหลังจากนั้นก็มีรายงานการพบเห็นแจ็คด้วยความถี่ที่ลดลงแต่กินพื้นที่กว้างไกลออกไปมากขึ้นไกลไปจนถึงเวลส์เชฟฟิลด์และครั้งสุดท้ายก็ที่ลิเวอร์พูลในปี 1904 นับเป็น 70 ปีที่สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนชาวอังกฤษแบบจริงๆจังๆเลยนะครับซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจบริบทของสังคมในยุคนั้นด้วยนอกจากนั้นก็ยังมีการแต่งเติมเสริมเรื่องราวแบบปากต่อปากจนคุมกันไม่อยู่เช่นบอกว่าแจ็คเป็นซาตานที่มีตาเป็นลูกไฟมีเขาเหมือนแพะสามารถแปลงร่างได้และกระสุนปืนอะไรก็ตามไม่สามารถระคายผิวแจ็คได้เลยในขณะเดียวกันเรื่องราวของแจ็คก็แมสขึ้นเรื่อยๆจนมีการนำไปแต่งเป็นนิยายเป็นตอนๆตีพิมพ์ลงใน Penny Dreadfuls ก็อารมณ์ประมาณการ์ตูนเล่มระบาดบ้านเราอะนะครับและมีการนำไปทำเป็นละครเวทีโดยแรกๆก็เป็นตัวร้ายแล้วค่อยๆเปลี่ยนบทบาทไปจนกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือซูเปอร์วิลเลียนทั้งในนิยายและทั้งในการ์ตูนหรือไม่ก็กลายเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่มีเอาไว้ขู่เด็กๆว่าตอนกลางคืนนะแจ็คจะมาคอยส่องดูทางหน้าต่างว่าเธอน่ะเป็นเด็กดีหรือเปล่าจนกลายเป็นฝันร้ายบูกี้แมนของเด็กๆไปเลยก็มีสรุปแล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครคือแจ็คหรือแจ็คคืออะไรกันแน่บางทฤษฎีก็บอกว่ามันไม่เคยมีแจ็คอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแจ็คเป็นเพียงเรื่องราวที่ต่อยอดมาจาก Hammersmith Ghost หรือ Southampton Ghost ที่มีรูปร่างเหมือนกับคนตัวซีดๆที่คอยสะกดรอยตามคนที่เดินในที่เปี่ยวคนเดียวตอนกลางคืนในช่วงปี 1803 ถึงปี 1804 บางก็บอกว่ามันเป็นอุปทานหมู่ Mass Hysteriaเพราะเหยื่อเกือบทุกรายล้วนเป็นหญิงสาวอายุรุ่นราวคราวเดียวกันและต่างก็ตกใจจนเป็นลมหมดสติไปเหมือนกันพอฟื้นขึ้นมาก็บรรยายเหตุการณ์ได้ตรงกันแทบทั้งหมดแต่บางทฤษฎีก็บอกว่าแจ็คนั้นน่าจะมีหลายคนซึ่งอาจจะร่วมมือกันหรือเป็นเพียงพฤติกรรมเรียนแบบ copycat ก็ได้จนเลยเถิดไปถึงว่าแจ็คนั้นเป็นมนุษย์ต่างดาวที่กลับยานไม่ทันแล้วถูกทิ้งเอาไว้บนโลก
แต่ชาวบ้านส่วนมากก็ยังคงเชื่อว่าแจ็คเป็นพวกพูดผีปีศาจส่วนตัวผมนั้นคิดเหมือนกับนายกเทศมนตรีกรุงลอนดอนในยุคนั้นนะครับก็คือว่าเป็นการกลั่นแกล้งเล่นสนุกจนเกินพอดีจนไร้ความรับผิดชอบแต่ผมก็ไม่ปักใจเชื่อนะครับว่าแจ็คนั้นจะคือมาควิสออฟวอเตอร์ฟอร์ดเพราะผมว่ามันน่าจะมีหลายคนร่วมมือกันทำหรือเรียนแบบกันมากกว่าแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้ผมก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆในการเสาะหาตำนานและเรื่องราวต่างๆมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินและรู้จักพวกมันกันมากขึ้นอย่างนี้ต่อไปโดยการช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ